Queen of Sheba หรือราชินีแห่งชีบาปกครองดินแดนที่เชื่อกันว่าคาบเกี่ยวระหว่างตะวันออกกลางและแอฟริกาในปัจจุบันสตรีผู้ทรงอำนาจที่ปรากฏนามในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์3ศาสนาทั้งยังเกี่ยวพันกับกษัตริย์โซโลมอนผู้มั่งคั่งตลอดจนหีบแห่งพันธสัญญาทองคำที่หายสาบสูญและยังเชื่อกันว่าเป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์แห่งเอธิโอเปียคลิปนี้อับดุลเฮทูบจะพาไปทำความรู้จักกับราชินีแห่งชีบาและชวนมาตัดสินกันครับว่าพระนางเคยมีตัวตนอยู่จริงเมื่อ 3,000 ปีก่อนหรือว่าเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้นราชินีแห่งชีบาเป็นบุคคลสำคัญที่มีสติปัญญาหลักแหลมปกครองอาณาจักรที่มั่งคั่งเมื่อราว 1,000 ถึง 500 ปีก่อนคริสตกาลหรือราว 2,500 ถึง 3,000 ปีก่อนในบริเวณประเทศเยเมนเอธิโอเปียและเอริเทรียในปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่ทั้งแอฟริกาตะวันออกและตะวันออกกลางเรื่องราวของพระนางปรากฏอยู่ในเอกสารโบราณหลายฉบับที่แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาความสามารถทางการทูตการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมผ่านเส้นทางการค้าเครื่องหอมอย่างกำยานและมดยอบแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าที่กล่าวถึงกันต่อๆมาสำหรับชาวยิวผู้นับถือศาสนายูดาห์ซึ่งมีพระยาเวหรือพระยะโฮวาเป็นพระเจ้าสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวมีการกล่าวถึงราชินีแห่งชีบาในพระคัมภีร์ฮีบรูว่าเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจในอาณาจักรที่มีชื่อเสียงด้านเครื่องเทศทองคำและอัญมณีล้ำค่าเดินทางมายังกรุงเยรูซาเล็มพร้อมเครื่องบรรณาการเพื่อมอบให้กับกษัตริย์โซโลมอนกษัตริย์ที่ได้ชื่อว่ามีอำนาจโด่งดังและร่ำรวยที่สุดในโลกในขณะนั้นทั้งคู่ได้มีการประลองกำลังทางสติปัญญาด้วยการที่องค์ราชินีถามคำถามปริศนากับกษัตริย์โซโลมอนและได้รับคำตอบที่พอใจจนถึงกับยอมสรรเสริญพระเจ้าของชาวยิวและยอมรับนับถือพระยาเวก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองข้อมูลที่ปรากฏในคัมภีร์ของศาสนาอิสลามเรียกราชินีแห่งชีบาว่าเบลกิสเดิมเคารพนับถือดวงอาทิตย์ก่อนจะเปลี่ยนมายอมรับในอัลเลาะห์หรือพระผู้เป็นเจ้าหลังได้ประจักษ์ถึงความยิ่งใหญ่และปาฏิหาริย์ของกษัตริย์โซโลมอนซึ่งทางศาสนาอิสลามเรียกว่านบีสุไลมานหนึ่งในศาสดาของชาวมุสลิมซึ่งได้ส่งจดหมายถึงองค์ราชินีและเมื่อได้พูดคุยกับที่ปรึกษาราชินีก็ยอมจำนนโดยในคัมภีร์มีการบรรยายถึงการยอมมอบตัวเข้าเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกเรื่องราวของราชินีแห่งชีบาถือเป็นสัญลักษณ์ที่ชาวมุสลิมมักใช้ในการดะวะหรือเชิญชวนผู้ที่มีความเชื่อที่แตกต่างให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามเป็นการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณในคัมภีร์ของคริสตจักรนิกายเอธิโอเปียออร์โธดอกซ์ที่เขียนขึ้นเป็นภาษาโบราณของเอธิโอเปียเมื่อปี 1314แสดงให้เห็นถึงความเกี่ยวพันทางสายเลือดที่สืบทอดมาจากกษัตริย์โซโลมอนและความสำคัญของนิกายเอธิโอเปียออร์โธดอกซ์เนื้อหาผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ตำนานและศาสนาในคัมภีร์เรียกราชินีแห่งชีบาว่ามาเคดาซึ่งได้เดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อแสวงหาปัญญาและเปลี่ยนมานับถือพระเจ้าของชาวยิวจากนั้นพระนางถูกกษัตริย์โซโลมอนล่อลวงจนตั้งท้องคลอดบุตรชายในเวลาต่อมาขนานนามกันว่าเมเนลิกซึ่งเมื่อเติบโตขึ้นเมเนลิกได้เดินทางกลับไปเยี่ยมเยือนผู้เป็นพ่อและนำหีบแห่งพันธสัญญาที่หุ้มด้วยทองคำซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจแห่งชาวยิวเพื่อระลึกถึงข้อตกลงที่ทำกับพระเจ้าที่ภูเขาซีนายภายในเก็บศิลาจารึกบัญญัติ10ประการกลับมายังเมืองอักซูมก่อนที่หีบจะหายสาบสูญไปเมเนลิกนี้ต่อมาได้กลายเป็นบรรพบุรุษของราชวงศ์โซโลโมนิกที่ปกครองเอธิโอเปียในช่วงปี 1270 ถึง 1974 ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่แข็งแกร่งมีกษัตริย์ที่ปรีชาสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์จักรพรรดิเมเนลิกที่2ซึ่งสามารถต้านทานการรุกรานจากอิตาลีในยุคล่าอาณานิคมได้ท่ามกลางดินแดนต่างๆในแอฟริกาที่ถูกชาติยุโรปเข้ายึดครองเมเนลิกที่2ยังนำความทันสมัยมาสู่เอธิโอเปียเรื่องราวการสืบเชื้อสายจากกษัตริย์โซโลมอนจึงเป็นการเสริมสร้างบารมีให้กับราชวงศ์และพระนามเมเนลิกนี้ก็ตั้งตามพระโอรสของกษัตริย์โซโลมอนนั่นเองอย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าโซโลมอนมีภรรยาถึง 1,000 คนและเมเนลิกก็เป็นหนึ่งในบุตรของกษัตริย์โซโลมอนเพียงไม่กี่คนที่มีการกล่าวถึงกันในเวลาต่อมานักประวัติศาสตร์ได้พิจารณาหลักฐานต่างๆทำให้เกิดสมมติฐานว่าอาณาจักรของราชินีแห่งชีบานั้นก็คืออาณาจักรซาบาอ
อาณาจักรโบราณในบริเวณตอนใต้ของคาบสมุทรอาหรับซึ่งก็คือประเทศเยเมนในปัจจุบันเป็นอาณาจักรสำคัญในช่วงต้นของห้วงเวลา 1,000 ปีก่อนคริสตกาลมีภาษาพูดและภาษาเขียนของตนเองและดำรงอยู่มาจนถึงศตวรรษที่ 7 ก่อนการมาถึงของศาสนาอิสลามมีเมืองหลวงชื่อมาริบและมีหลักฐานปรากฏเป็นอาคารสถาปัตยกรรมต่างๆอาทิวิหารขนาดใหญ่กำแพงเมืองป้อมปราการและเขื่อนเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของประเทศเยเมนในปัจจุบันมีการค้นพบจารึกของชาวซาบาจำนวนมากแต่ไม่มีการระบุถึงตัวตนของราชินีแห่งชีบาที่ชัดเจนแม้จะมีการกล่าวถึงบุคคลสำคัญที่เป็นสตรีและดำรงตำแหน่งในระดับสูงเช่นนักบวชหญิงหรือผู้ร่วมปกครองหญิงที่เป็นชนชั้นสูงโดยในจารึกเรียกว่ายาทาอามาลแต่ก็ยังไม่มีใครให้ข้อสรุปได้ว่าคือราชินีแห่งชีบาตามที่คัมภีร์ใน3ศาสนาระบุไว้อาณาจักรซาบายังมีความเชี่ยวชาญด้านการค้าเชื่อมโยงระหว่างอาหรับกับแอฟริกาตะวันออกเมโสโปเตเมียและไปไกลถึงอินเดียและยังส่งอิทธิพลไปถึงอาณาจักรโบราณเยฮาซึ่งปัจจุบันอยู่ในรัฐทิเกรทางตอนเหนือของเอธิโอเปียที่มีแหล่งโบราณคดีที่คล้ายกับอาณาจักรซาบาสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ส่งผ่านข้ามทะเลแดงไปยังแผ่นดินแอฟริกาชาวซาบาบูชาอัลมาคาเทพแห่งดวงจันทร์และความอุดมสมบูรณ์เพื่อการเกษตรและการชลประทานซึ่งต่างจากคัมภีร์ของศาสนาอิสลามที่ว่าราชินีแห่งชีบาบูชาพระอาทิตย์นอกจากคัมภีร์ของคริสตจักรนิกายเอธิโอเปียออร์โธดอกซ์ที่เขียนขึ้นในศตวรรษที่ 14เรื่องราวของราชินีชีบายังมีการนำมาขยายความเขียนถึงทั้งในมุมของคัมภีร์ทางศาสนาเรื่องเล่าและแม้กระทั่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินในการสร้างสรรค์งานศิลปะหลายแบบในยุคต่อๆมาหลังจากพระนางสิ้นพระชนม์ไปแล้วหลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันปีทำให้เรื่องราวและรูปลักษณ์ขององค์ราชินีมีสีสันตามแต่นักเขียนและศิลปินจะจินตนาการและตีความกันไปโดยแม้แกนหลักของเรื่องคือการเดินทางมาพบกับกษัตริย์โซโลมอนแต่ในรายละเอียดกลับมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจเสริมเพิ่มเข้ามาเช่นบ้างก็ว่าพระนางมีพระบาทข้างหนึ่งเหมือนกับเท้าของแพะบ้างก็ว่าพระนางเป็นสตรีที่มีขนยาวที่ขาที่ไม่แพ้ผู้ชายและในบางตำราก็เขียนถึงบทสนทนากับกษัตริย์โซโลมอนในการไขปริศนาประลองปัญญากันอย่างสนุกสนานรวมไปถึงภาพวาดของราชินีแห่งชีบาที่มีทั้งผิวขาวรูปร่างสมบูรณ์ตามแบบสมัยนิยมในยุโรปหรืออาจมีความคมเข้มตามสไตล์อาหรับรวมไปถึงการมีผิวสีแบบชาวแอฟริกันไม่ว่าราชินีแห่งชีบาจะมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ก็ตามแต่เรื่องราวของพระองค์ก็อาจจะเป็นแบบอย่างในเรื่องของความเก่งกล้าสามารถของหญิงสาวที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญายอมเดินทางไกลเพื่อไปเข้าพบผู้ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้นด้วยตนเองเพื่อเจริญความสัมพันธ์ทางการทูตและทำความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากสภาพแวดล้อมเดิมที่เป็นอยู่ CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ